วิธีการเล่นบอร์ดเกมเสียกรุงเป็นบอร์ดเกมที่หยิบยกเหตุการณ์ประวัติศาสตร์การเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่1ผู้เล่นทุกคนจะได้รับบทบาทเป็นแม่ทัพนายกองฝ่ายอยุธยาโดยที่จะต้องร่วมกันปกป้องกรุงศรีอยุธยาจากการรุกรานของพม่าแต่ไม่ใช่ทุกคนที่หวังดีกับกรุงศรีอยุธยาเพราะในกลุ่มผู้เล่นจะมีไส้ศึกที่แอบช่วยเหลือศัตรูอย่างลับๆในทุกๆครั้งที่เล่นเกมจะสร้างประสบการณ์ใหม่ที่ไม่ซ้ำกันทำให้ผู้เล่นสัมผัสถึงความระแวงความร่วมมือและความขัดแย้งเช่นเดียวกับในประวัติศาสตร์จริงในช่วงเซตอัพเกมให้สับการ์ดบทบาทและแจกการ์ดตามจำนวนผู้เล่นโดยทุกคนจะต้องคว่ำการ์ดอย่าให้ใครเห็นเด็ดขาดกรณีนี้จะแจกให้ทั้งหมด6คนโดยการ์ดบทบาทจะมีอยู่2ประเภทการ์ดซื่อสัตย์และการ์ดไส้ศึกหากคุณได้การ์ดซื่อสัตย์คุณจะอยู่ฝั่งไทยถ้าได้การ์ดไส้ศึกคุณจะอยู่ฝั่งพม่าที่แอบแฝงอยู่ในไทยคอยช่วยเหลือศัตรูอย่างลับๆโดยที่ถ้าเล่น 5-6 คนจะมีการ์ดไส้ศึก2ใบแต่ถ้าเล่น 3-4 คนจะมีการ์ดไส้ศึกใบเดียวโดยการ์ดไส้ศึกที่ไม่ได้ใช้ให้นำออกจากเกมกรณีเล่นกัน 5-6 คนให้ผู้เล่นทุกคนหลับตาลงก่อนจากนั้นให้ไส้ศึกลืมตามองกันหลังจากนั้นให้ไส้ศึกทั้ง2คนหลับตาลงเมื่อไส้ศึกทั้ง2ได้มองเห็นฝ่ายเดียวกันแล้วให้ทุกคนลืมตาแล้วไปขั้นตอนต่อไปหลังจากที่ทุกคนได้การ์ดบทบาทเสร็จแล้วให้เลือกตั้งสมุหนายกโดยที่ผู้เล่นทุกคนเลือกโหวตว่าใครจะได้เป็นสมุหนายกหรือผู้นำไทยผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในเกมในขั้นตอนนี้สามารถมีการพูดคุยเจรจาขอตำแหน่งยศกันได้แต่จงระวังให้ดีคนที่เป็นผู้นำอาจจะเป็นไส้ศึกที่แฝงตัวมาก็ได้สมุหนายกคือผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในเกมคอยสั่งการและรับมือกับวิกฤตที่เจออยู่รวมถึงสามารถประหารผู้เล่นคนอื่นที่ไม่ไว้วางใจได้ต่อจากนี้จะขอเรียกสมุหนายกว่าผู้นำหลังจากเลือกตั้งสมุหนายกได้แล้วให้ผู้นำถือการ์ดตำแหน่งยศทั้งหมดเอาไว้และให้ผู้นำแจกการ์ดให้กับผู้เล่นคนอื่นๆในขั้นตอนนี้สามารถพูดคุยเจรจาขอตำแหน่งยศกันได้ยิ่งเลขเยอะยิ่งมีค่าภารกิจสูงยิ่งทำได้หลายแอคชั่นกรณีมีผู้เล่น 3-5 คนให้ผู้นำเป็นคนเก็บการ์ดตำแหน่งยศที่เหลือเอาไว้และระหว่างเกมในแต่ละรอบสามารถแจกให้ผู้เล่นคนอื่นได้เมื่อทุกคนทำภารกิจครบแล้วโดยที่แต่ละคนจะมีการ์ดตำแหน่งยศได้ไม่เกิน2ใบการ์ดตำแหน่งยศที่เหลือจะไม่ถูกนำออกไปจากเกมไม่ว่าจะเล่นกี่คนก็ตามและผู้นำจะไม่สามารถให้การ์ดตำแหน่งยศให้กับตัวเองได้จัดเตรียมการ์ดแบทเทิลจะมีการ์ดหงสาวดี3ใบและการ์ดอโยธยา9ใบให้ผู้เล่นจำนวนการ์ดแบทเทิลทั้งหมดให้ดีเพราะมีผลกับการเล่นเกมจากนั้นให้สับการ์ดแบทเทิลแล้วนำออกมาแบ่งเป็น2กองจากนั้นให้หยิบโทเค็นฐานไทยขึ้นมาวางด้านหน้าสันเพชรปราสาทหรือตรงกลางกระดานจากนี้จะขอเรียกว่าจุดรวมพลวางโทเค็นทหารไทย6ตัวไว้ที่จุดรวมพลจากนั้นให้วางโทเค็นทหารไทยที่เหลือ4ตัวไว้นอกกระดานด้านหน้าผู้นำเรียกว่ากองสนับสนุนไทยตอนนี้ฝ่ายพม่าได้เคลื่อนพลมาที่กรุงศรีอยุธยาแล้วให้ผู้เล่นทอยเต๋าเพื่อกำหนดตำแหน่งทิศที่พม่ารุกรานเข้ามา6ตัวโดยสังเกตไอคอนหน้าลูกเต๋าบนกระดานแต่ละทิศผลลัพธ์ของหน้าเต๋าที่ผู้เล่นทอยจะเป็นตัวกำหนดทิศทางที่พม่าจะรุกรานเข้ามาในกระดานตรงทิศเหนือและทิศตะวันออกจะมีไอคอนหน้าเต๋าอยู่2หน้าสอดคล้องกับประวัติศาสตร์ที่พม่าจะบุกมาตั้งค่ายบริเวณนี้มากเป็นพิเศษเนื่องจากเป็นคูเมืองที่แคบกว่าด้านทิศตะวันตกและทิศใต้ที่เป็นฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งเข้าโจมตียากกว่าหลังจากทอยลูกเต๋ากำหนดทิศทางการรุกรานของพม่าแล้ว6ครั้งให้ทอยลูกเต๋าอีก1ครั้งเพื่อเป็นกำหนดทิศทางที่บูเรงนองมาตั้งค่ายเอาไว้จากนั้นให้วางโทเค็นทหารพม่าที่เหลือไว้นอกกระดานฝั่งขวาหรือเรียกว่าค่ายพม่าให้วางการ์ดช่วงพม่าโจมตีและโทเค็นแดงไว้ข้างการ์ดบริเวณนอกกระดานเท่านี้ก็จบขั้นตอนเซตอัพเกมแล้วให้ผู้เล่น1คนอาสาออกไปทำภารกิจโดยที่ผู้เล่นจะต้องเหลือค่าภารกิจอยู่
โดยที่ให้ผู้นำเป็นคนอนุมัติผู้เล่นถึงจะสามารถออกไปทำภารกิจได้หรือผู้นำจะอาสาออกไปทำภารกิจเองก็ได้ในกรณีของการ์ดใบนี้จะมีค่าภารกิจอยู่3หน่วยโดยที่หากมีการหงายการ์ดแบทเทิลหรือคว่ำการ์ดแบทเทิลจะหักลบกับค่าภารกิจหากค่าภารกิจเหลือ0จะทำภารกิจต่อไม่ได้ให้คนที่ได้รับเลือกออกไปทำภารกิจประกาศทำแอคชั่น1ใน3อย่างต่อไปนี้โดยทุกๆครั้งที่ทำแอคชั่นใดๆก็ตามต้องได้รับคำอนุมัติจากผู้นำก่อนเมื่อประกาศทำภารกิจแล้วจั่วการ์ดแบทเทิล1ใบขึ้นมาแล้วดูคนเดียวอย่าให้ใครเห็นกรณีได้ไพ่อยุธยาให้หงายการ์ดออกมาและทำภารกิจได้ดังนี้เกณฑ์พลให้นำโทเค็นทหารไทยจากกองสนับสนุนไทย1ตัวตอกจำนวนดอกจันบนการ์ดและวางโทเค็นทหารไทยไว้ที่จุดรวมพลออกรบให้นำโทเค็นทหารไทยที่อยู่ในสภาพพร้อมรบหรือตั้งขึ้นและย้ายไปทิศที่จะออกรบและนอนตัวหมากลงหากมีทหารไทยตั้งหมากอยู่ในทิศที่จะรบอยู่แล้วสามารถนอนหมากลงได้เลยกรณีโจมตีทิศที่มีบุเรงนองอยู่หากมีทหารพม่าจะโจมตีโดนทหารพม่าก่อนหากผู้เล่นหงายการ์ดอโยธยา3ดอกจันได้ผู้เล่นจะมี3ดาเมจจะทำลายฐานพม่า1ตัวลดไป1ดาเมจจากนั้นให้จับทหารพม่าที่โจมตีได้มาเป็นเฉลยศึกโดยวางไว้ที่ด้านหน้าของผู้นำส่วนอีก2ดาเมจที่เหลือจะโจมตีไม่โดนบุเรงนองเนื่องจากต้องใช้3ดาเมจและต้องโจมตีเพียงครั้งเดียวแต่หากผู้เล่นสามารถโจมตีบุเรงนองได้บุเรงนองจะบาดเจ็บและถอยทัพชั่วคราวและทหารพม่าจะเสียขวัญกำลังใจหนีกลับค่ายพม่าโดยที่ผู้นำจะเป็นคนเลือกทหารพม่า2ตัวที่อยู่บนกระดานนำออกไปไว้ที่ค่ายพม่าปลุกใจให้หยิบโทเค็นทหารไทยที่อยู่ในสภาพนอนให้กลับมาสภาพพร้อมรบโดยที่ในกรณีผู้เล่นหงายการ์ดอยุธยา1ดอกจันจะสามารถเลือกทหารไทยได้2ตัวที่อยู่ในกระดานให้กลับมาอยู่ในสภาพพร้อมรบตอนทำภารกิจหากผู้เล่นจั่วได้การ์ดหงสาวดีจะต้องคว่ำการ์ดลงทุกกรณีหากผู้เล่นเป็นไส้ศึกไม่อยากช่วยฝั่งไทยสามารถคว่ำการ์ดอโยธยาได้เพื่อเปิดโอกาสให้ฝ่ายพม่าเข้ามาโจมตีฝ่ายไทยได้เมื่อคว่ำการ์ดใดๆก็ตามจะเข้าสู่ช่วงพม่าโจมตีทันทีช่วงพม่าโจมตีให้หยิบโทเค็นแดงเลื่อนกำกับไป1ช่องในกรณีนี้จะหยิบมาวางไว้ช่องที่1หากมีการคว่ำการ์ดครั้งต่อไปก็จะถูกเลื่อนไปช่องที่2จากนั้นให้สังเกตไอคอนในการ์ดรูปดาบคือจำนวนครั้งในการโจมตีของพม่าและรูปคนจะเป็นการเสริมทัพของพม่าให้ทอยเต๋าตามลำดับทีละขั้นตอนตามจำนวนครั้งที่ตัวเลขในการ์ดระบุเอาไว้หากการคว่ำการ์ดเป็น2ภารกิจแรกพม่าจะไม่โจมตีแต่พม่าจะเสริมทัพเพิ่มเข้ามาอีก1ตัวกรณีนี้คือ3ตัวยกตัวอย่างตามสถานการณ์การ์ดนี้เป็นการ์ดแบทเทิลใบที่2ที่ถูกใช้งานโดยการคว่ำการ์ดจะตรงตามเงื่อนไขพม่าไม่โจมตี2ภารกิจแรกผู้เล่นสามารถข้ามขั้นตอนไปทอยลูกเต๋าการเสริมทัพของพม่าได้เลย3ตัวโดยที่ให้ผู้เล่นที่เป็นคนคว่ำการ์ดทอยลูกเต๋าหลังจากที่พม่าเข้ามาเสริมทัพแล้วให้ทอยลูกเต๋ากำหนดทิศทางการเคลื่อนทัพของบุเรงนอง1ครั้งบุเรงนองอาจจะอยู่ทิศเดิมจากทิศก่อนหน้าก็ได้หากบุเรงนองอยู่ที่ค่ายพม่าเนื่องจากบาดเจ็บอยู่ก็จะกลับลงสู่สนามตามเดิมหากเป็นในกรณีที่พม่าสามารถโจมตีได้ผู้นำสามารถใช้แอคชั่นพิเศษเคลื่อนพลเพื่อนำทหารไทยที่อยู่ในสภาพพร้อมรบไปปกป้องทิศที่จะถูกโจมตีก่อนทอยลูกเต๋าการโจมตีของพม่าซึ่งจะบอกเงื่อนไขอีกทีในภายหลังจากนั้นให้ทอยเต๋าตามไอคอนที่การ์ดช่วงพม่าโจมตีได้แสดงไว้กรณีนี้คือโจมตี1ครั้งและเสริมทัพ2ครั้งเมื่อเกิดการโจมตีทหารพม่า1ตัวจะโจมตีใส่ทหารไทย1ตัวให้นำทหารไทยที่ถูกโจมตีออกไปวางไว้ที่กองสนับสนุนไทยสมมุติว่าถ้าเราโดนโจมตีทิศเหนือที่มีบุเรงนองอยู่บุเรงนองจะโจมตีก่อนโดยที่ดาเมจของบุเรงนองที่ทำได้คือ2หน่วยในกระดานตอนนี้มีทหารไทยอยู่1ตัวให้นำออกแค่1ตัวจากนั้นบุเรงนองจะบุกเข้าเมืองมาไม่ได้เนื่องจากโจมตีไปแล้วส่วนทหารพม่าที่เหลือเมื่อไม่มีทหารไทยมาป้องกันทิศที่โดนโจมตีพม่าจะบุกเข้าเมืองได้ให้นำทหารพม่าเข้ามาในกลางเมืองและไปขั้นตอนทอยเต๋าเสริมทัพพม่าและบุเรงนองเคลื่อนทัพได้ตามปกติหากทหารพม่าบุกเข้าเมืองครบ4ตัวหรือบุเรงนองบุกเข้าเมืองได้
ฝ่ายไทยจะแพ้เกมทันทีสมมติเหตุการณ์ที่พม่าโจมตีได้2 ครั้งหากการทอยเต๋าครั้งถัดไปแล้วได้ทิศเดิมที่ถูกโจมตีก่อนหน้านี้แล้วให้โจมตีทิศถัดไปตามเข็มนาฬิกาพม่าจะไม่โจมตีซ้ำทิศเดิมจากนั้นก็ทอยลูกเต๋าพม่าเสริมทัพท้ายที่สุดให้ทอยลูกเต๋าบูเรงนองเคลื่อนทัพผู้เล่นจะเล่นวนกันแบบนี้จนกว่าการ์ดแบทเทิลไม่มีให้คว่ำแล้วทุกครั้งที่หงายหรือคว่ำการ์ดจะถือว่าจบตาให้ผู้นำเลือกผู้เล่นคนใหม่ที่จะมาทำภารกิจครั้งต่อไปกรณีเล่นกัน 5-3 คนเมื่อทุกคนทำภารกิจกันครบแล้วแต่ยังเหลือการ์ดแบทเทิลที่อยู่ในกองกลางให้ผู้นำแจกการ์ดตำแหน่งยศที่เหลือให้กับคนที่ไว้วางใจในการทำภารกิจต่อผู้เล่นคนอื่นๆจะมีการ์ดตำแหน่งยศได้ไม่เกิน2 ใบเมื่อผู้เล่นทุกคนทำภารกิจกันครบแล้วจะสังเกตได้ว่าการ์ดแบทเทิลที่ถูกวางด้านหน้าไม่ว่าจะคว่ำหรือหงายจะไม่เกินจำนวนค่าภารกิจของการ์ดตำแหน่งยศของแต่ละคนและเมื่อไม่มีการ์ดแบทเทิลที่อยู่บนกองกลางจะเข้าสู่ช่วงจบรอบแรกเมื่อถึงช่วงจบรอบแรกผู้นำสามารถโยกย้ายการ์ดตำแหน่งยศได้ก่อนตาเล่นรอบสุดท้ายผู้เล่นคนอื่นที่ช่วยผู้นำวางแผนสม่ำเสมอหรือไม่ก็คว่ำการ์ดที่น้อยสามารถใช้เป็นข้ออ้างในการขอตำแหน่งยศที่สูงกว่าเดิมได้จากนั้นก็เก็บการ์ดแบทเทิลทุกใบนำมาสับการ์ดแบ่งเป็น2 กองและวางไว้กลางกระดานและจะเข้าสู่ช่วงเล่นรอบสุดท้ายเกมนี้เราจะเล่นกันแค่2 รอบเท่านั้นแอคชั่นพิเศษ5 อย่างที่ผู้นำสามารถทำได้เคลื่อนพลให้หยิบทหารไทยจากจุดรวมพลไปป้องกันทิศอื่นๆได้โดยไม่ต้องนอนตัวหมากลงแต่ถ้าหากจะเคลื่อนพลทหารไทยจากทิศอื่นๆทหารไทยตัวที่จะเคลื่อนพลจะต้องอยู่ในสภาพพร้อมรบแล้วนอนตัวหมากลงหลังจากเคลื่อนพลเสร็จ แอคชั่นนี้มีไว้เพื่อขยับทหารไทยในยามฉุกเฉินในกรณีที่พม่าโจมตีทิศใดๆก็ตามที่ไม่มีทหารไทยวางอยู่เราสามารถนำทหารไทยไปป้องกันไว้ก่อนได้ผู้นำจะไม่สามารถใช้คำสั่งเคลื่อนพลกับทหารไทยที่อยู่ในสภาพนอนได้แลกเฉลยให้ผู้นำหยิบโทเค็นเฉลยศึกพม่า2 ตัวที่ได้จากการออกรบส่งคืนกลับไปที่ค่ายพม่าเพื่อเกณฑ์โทเค็นทหารไทย1 ตัวมาไว้ที่จุดรวมพลได้ หากมีเฉลยศึกพม่ามากกว่า4 ตัวจะต้องทำการแลกหรือคืนเฉลยทันทีสั่งประหารระหว่างก่อนโดนพม่าโจมตีผู้นำสามารถประหารคนที่ไม่ไว้วางใจได้หากประหารไส้ศึกได้สำเร็จผู้นำเลือกโทเค็นทหารพม่า3 ตัวที่อยู่บนกระดานออกจากเกมได้ถาวรและยกเลิกการโจมตีของพม่าในครั้งนั้นกรณีที่ไส้ศึกโดนประหารมีค่าภารกิจเหลืออยู่ให้ผู้นำเลือกคนอื่นเล่นแทน หากผู้เล่นที่ถูกสั่งประหารเป็นผู้ซื่อสัตย์ฝ่ายไทยจะแพ้เกมทันทีหากผู้นำกระทำการใดโดยไม่ปรึกษาผู้เล่นคนอื่นหรือผู้เล่นคนอื่นไม่มีความไว้วางใจในตัวผู้นำผู้เล่นสามารถช่วยกันโหวตใช้คำสั่งยึดอำนาจได้ซึ่งจะพูดในหัวข้อถัดไปสั่งสอดแนมเมื่อมีการคว่ำการ์ดแบทเทิลตั้งแต่4 ใบขึ้นไปสามารถใช้คำสั่งนี้ได้ให้ผู้นำเลือกผู้เล่น1 คนเป็นผู้สอดแนมโดยผู้สอดแนมจะต้องขออนุมัติผู้นำในการเลือกเป้าหมาย1 คนที่จะสอดแนมหลังจากนั้นให้ผู้สอดแนมเลือกการ์ดแบทเทิล1 ใบของผู้เล่นเป้าหมายและให้ผู้สอดแนมดูคนเดียวเสร็จแล้วนำกลับไปคืนที่เดิมแอคชั่นสอดแนมทำได้เพียงครั้งเดียวในเกมจึงเก็บไว้ใช้ในยามวิกฤตจะดีที่สุดแต่งตั้งยศเมื่อเล่นจบรอบแรกผู้นำสามารถยกย้ายการ์ดตำแหน่งยศผู้เล่นคนอื่นได้อย่างอิสระตามที่เคยพูดไว้ก่อนหน้านี้แอคชั่นพิเศษของผู้เล่นทั่วไปที่สามารถทำได้ยึดอำนาจผู้เล่นสามารถใช้ได้จนถึงก่อนพม่าจะโจมตีแต่ละครั้งหากผู้เล่นไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจของผู้นำเช่นสั่งประหารคนโดยไม่ฟังเสียงคนอื่นหรือผู้เล่นไม่ไว้วางใจผู้นำผู้เล่นคนอื่นสามารถประกาศโหวตเพื่อยึดอำนาจได้หากมีเสียงเกินครึ่งหนึ่งของจำนวนผู้เล่นทุกคนไม่รวมผู้นำจะถือว่าสำเร็จจะเกิดการเลือกผู้นำคนใหม่ผู้นำคนใหม่จะมีสิทธิ์โยกย้ายการ์ดตำแหน่งยศระหว่างผู้เล่นได้ทันที
เหมือนกับแอคชั่นแต่งตั้งยศที่ได้บอกไปก่อนหน้านี้ค่าภารกิจที่เหลืออยู่จะถูกคำนวณใหม่โดยที่ดูจากค่าตำแหน่งยศใหม่ที่ได้และนำการ์ดแบทเทิลที่เล่นไปแล้วมาหักออกกรณีเมื่อโยกย้ายการ์ดตำแหน่งยศแล้วมีผู้เล่นหลายคนมีค่าภารกิจรวมกันเหลือมากกว่าจำนวนการ์ดแบทเทิลในกองจั่วให้ผู้นำเลือกผู้เล่นที่มีค่าภารกิจเหลือทำภารกิจแทนใช้น้ำเต้าทองใน1 ครั้งต่อ1 รอบตอนที่ทำภารกิจผู้เล่นที่มีสัญลักษณ์น้ำเต้าทองสามารถขอประกาศใช้น้ำเต้าทองร่วมกับภารกิจที่ทำอยู่ได้เพื่อที่จะจั่วการ์ดแบทเทิลได้ถึง2 ใบจากปกติ1โดยการ์ดที่จั่วออกมาได้ต้องดูคนเดียวเท่านั้นหากมีการ์ดอโยธยาทั้ง2 ใบสามารถหงายการ์ดและนับผลรวมดอกจันทั้ง2 ใบได้เลยถือว่าประสบความสำเร็จแต่ถ้าหากมีการ์ดหงสาวดีอย่างน้อย1 ใบจะต้องคว่ำการ์ดทั้ง2 ใบและถือว่าประสบความล้มเหลวไม่ว่าจะในกรณีสำเร็จหรือล้มเหลวให้เลือกเก็บการ์ด1 ใบมาไว้ด้านหน้าของตัวเองและเลือกอีก1 ใบมาสับคืนกองจั่วกรณีผู้เล่นประสบความล้มเหลวให้ไปช่วงพม่าโจมตีได้ตามปกติฝ่ายไส้ศึกอาจจะเนียนและคว่ำการ์ดอโยธยาก็ได้และคืนการ์ดหงสาวดีเพื่อสร้างความโกลาหลได้ผู้นำและผู้เล่นทุกคนควรปรึกษาและใช้กันอย่างรอบคอบเมื่อจบรอบสุดท้ายปิดฉากการโจมตีครั้งสุดท้ายหลังจากเล่นรอบสุดท้ายและโทเค็นแดงบนการ์ดช่วงพม่าโจมตีอยู่ช่องที่7เป็นต้นไปหากไส้ศึกไม่ถูกประหารให้ไส้ศึกหงายการ์ดและเปิดเผยตัวตนและจะทอยเต๋าการโจมตีครั้งสุดท้าย1 ลูกเพื่อสั่งให้พม่าโจมตีทั้งหมดในทิศนั้นหากไส้ศึกมีตำแหน่งที่สูงเช่นการ์ดตำแหน่งยศที่มีค่าภารกิจ3 หน่วยก่อนโจมตีสามารถยกย้ายตำแหน่งทหารไทยได้ทุกกรณีไม่ว่าหมากตัวนั้นจะนอนหรือตั้งอยู่ให้ย้ายจากอีกทิศหนึ่งไปอีกทิศหนึ่งได้สูงสุด2 ตัวหากมีไส้ศึก2 คนให้ทอยทีละคนเพื่อให้พม่าโจมตีและพม่าสามารถโจมตีซ้ำทิศเดิมได้ในเงื่อนไขนี้แล้วฝ่ายไทยจะสามารถพลิกประวัติศาสตร์ได้หรือไม่รอติดตามกับบอร์ดเกมเสียกรุง